ดี๋ยวลูกค้าเห็นค่ะผมไม่ปล่อยคุณหรอกลูกค้ามาเห็นก็ดีสิเขาจะได้รู้ว่าลูกสาวเจ้าของร้านนี้มีเจ้าของแล้วปล่อยคุณจ้าปล่อยไม่ผมไม่ปล่อยคุณหรอกแพทคุณใจร้ายมากเลยรู้ไหมคุณทำผมหึงจนทำงานไม่ได้พอผมตามมาที่นี่คุณก็ให้ผมมานั่งหลับอยู่ตรงนี้แถมผมไปคุยด้วยคุณก็ไม่คุยให้ผมยืนพูดกับตู้เค้กตั้งนานน่ะคุณต้องโดนแบบนี้แหละแถมจะต้องโดนผมทำโทษด้วยนะเฮ้ยคุณจ้าคุณทำผิดคุณจ้าสำนึกผิดหรือยังยังใช่ไหมคุณจ้าคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีจ้ะเป็นยังไงบ้างนะจ้าลูกเห็นแพทบอกว่าช่วงนี้จ้างานยุ่งมากไม่ใช่เหรออ๋อใช่ครับคุณแม่งานผมยุ่งมากเลยนะครับเนี่ยแต่แพทเขาหนีมาที่นี่ครับผมก็เลยต้องเอางานตามมาทำที่นี่ครับคุณจ้าคะแพทไม่ได้หนีแพทบอกเลยค่ะคุณจ้าแล้วนะคะว่าวันนี้แพทจะมาร้านคุณแม่คุณจ้าอย่าพูดอะไรให้คุณแม่ว่าแพทได้สิคะผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยผมพูดความจริงให้คุณแม่พอแล้วลูกทะเลาะกันเป็นเด็กๆเลยรู้ตัวไหมเนี่ยไปลูกแทดรีบกลับได้แล้วคุณแม่คะแต่ว่าแทดเพิ่งอบขนมเสร็จขอแทดดูหน้าเค้กหน่อยได้ไหมคะโอ้แต่ว่าตอนนี้มัน5 โมงกว่าแล้วนะครับคุณแม่แถวนี้รถติดด้วยนะครับกว่าจะฝ่ารถติดบนถนนไปถึงบ้านเนี่ยก็6 โมงกว่ากงรอนานแย่เลยนะครับเนี่ยจริงด้วยลูกไปแทดรีบกลับเถอะให้ผู้ใหญ่รอมันไม่ดีนะลูกนะไปเดี๋ยวแม่ไปช่วยเก็บของมาดูของกระเป๋าไหมคะแม่ค่ะแทดไปแล้วนะคะจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีครับขับรถดีๆลูกครับผมเชิญครับแทดเดี๋ยวสิแทดคุณจะรีบไปไหนเนี่ยก็รีบกลับบ้านนี่คะเดี๋ยวคุณกงรอนานแล้ววันนี้คุณเป็นอะไรครับทำไมดื้อจังเลยก็คุณจ้าเคยบอกแทดเองนะคะว่าคุณจ้าอยากจะรู้ว่าเวลาที่แทดไม่ชอบอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวนะครับแล้วคุณโกรธผมเรื่องอะไรอ่ะผมก็แค่อยากให้คุณกลับบ้านพร้อมกันก็แค่นั้นเองครับหรือว่าที่คุณไม่อยากกลับเนี่ยเพราะว่าคุณอยากอยู่รอใครที่ร้านคุณจ้าอย่าเอาคนอื่นมาปนได้ไหมคะนี่มันคือเรื่องของเรานะแทดแค่ไม่ชอบที่คุณจ้าเอาคุณกงมาขู่อ่ะคุณจ้าจะพูดเล่นแต่แม่แทดเขาไม่เล่นด้วยนะคะโถแทดเรื่องแค่นี้เองไม่เห็นเป็นอะไรเลยครับไปขึ้นรถเถอะผมร้อนแล้วไปครับเฮ้ยอะไรคะรถผมโดนล็อกล้อครับ